สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ครับวันนี้ผมก็ Cat Fight ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการแปลงไฟล์ HEIC นะครับเป็น JPG บนคอมพิวเตอร์ได้ฟรีๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPhone อยู่นะครับและมีการถ่ายรูปไปนะครับและพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งค่าให้รูปไฟล์เป็น JPG ปรากฏว่าไฟล์รูปภาพที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดเป็น HEIC นะครับแล้วต้องการแปลงไฟล์ตัวนี้เป็น JPG นะครับสามารถแปลงได้ง่ายๆครับผ่านคอมพิวเตอร์ที่สำคัญก็คือสามารถแปลงจำนวนมากๆได้ด้วยนะครับหลายๆไฟล์พร้อมกันได้เลยขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแปลงไฟล์ HEIC ให้เป็น JPG บนคอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆฟรีๆนะครับต้องบอกว่าสามารถแปลงหลายๆไฟล์พร้อมกันก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวไฟล์ HEIC นะครับมาจาก iPhone นะครับเวลาเราถ่ายรูปภาพมาเนี่ยเราต้องบอกว่าภาพมันจะชัดเจนนะความสว่างความสวยงามของภาพเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างนี้เห็นไหมรายละเอียดภาพเนี่ยชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าในตัวของ Windows นะครับถ้าเป็น Windows 7 Windows 10เนี่ยนะครับพอเราส่งไฟล์ภาพพวกนี้ไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ Windows 11 ถ้าเกิดเวอร์ชันเก่าก็จะไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับเพราะต้องทำการอัปเดตในตัวของโปรแกรมขึ้นมานะครับจึงจะสามารถรองรับนะครับแต่ในกรณีที่ต้องการเป็นไฟล์ภาพ JPEG นะครับส่งเป็นแบบไฟล์ JPEG เนี่ยจะทำให้เขาดูได้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนในการแปลงนั้นง่ายมากๆครับโดยผ่านตัวโปรแกรมชื่อว่า Format Factory นะครับ Format Factory นะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมี2ลิงก์แรกคือลิงก์ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ที่2เป็นคลิปแนะนำวิธีการติดตั้งนะไปดูได้นะครับแล้วจากนั้นพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้มาเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับแล้วมาที่หัวข้อคำว่ารูปภาพครับรูปภาพนะครับกดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับจากนั้นมาเลือกที่หัวข้อ JPG ได้เลยครับต้องการแปลงไฟล์เป็น JPG ก็เป็น JPG นะแปลงเป็น PNG ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับกดไปที่ JPG ก่อนนะครับปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับก็มาที่หัวข้อนะครับด้านบนก่อนนะครับด้านบนเนี่ยก็คือมาที่หัวข้อตั้งค่าขาออกครับตั้งค่าขาออกนะครับกดลงไปก่อนปุ๊บนะครับคราวนี้นะครับเราสามารถเลือกคุณภาพนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณภาพไฟล์ได้ด้วยนะครับว่าต้องการไฟล์ภาพนะครับขนาดไหนนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะนอกจากเรื่องของขนาดไฟล์ภาพแล้วนะครับยังสามารถเพิ่มลายน้ำได้ด้วยนะตรงนี้นะครับตรงนี้ลายน้ำได้ด้วยนะครับแต่ลายน้ำเนี่ยก็คือต้องทำดาวน์โหลดเครื่องมือมาเพิ่มเติมนะเอาละตรงนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับกดตกลงครับจากนั้นนะครับมาที่หัวข้อสำคัญคือ add file ครับ add file ปุ๊บนะครับแล้วกดไปที่ไฟล์ภาพที่เราต้องการกด open ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือกด add file ทีนึงครับกดเลือกหลายๆรูปพร้อมกันก็ได้ครับกด shift เห็นไหมเลือกหลายๆรูปพร้อมกันก็ได้เลยกด open จากนั้นก็โหลดลงมาเห็นไหมต่อมานะครับสำคัญก็คือตัวนี้ไฟล์จะไปไว้ที่ไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับจากนั้นก็คือพี่ก๊อฟก็สามารถกดตรงนี้นะพี่ก๊อฟขอสร้างเพิ่มแล้วกันไปที่ดาวน์โหลดนะครับจะได้ดูง่ายขึ้นเทสแล้วกันfolder test select นะอันนี้ไป select folder test ไปเรียบร้อยนะครับเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดตกลงครับเมื่อตกลงเสร็จนะครับคราวนี้นะครับมันก็จะเตรียมพร้อมในการแปลงไฟล์แล้วให้กดเริ่มครับปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับคราวนี้เราก็ไปดูซิกดโฟลเดอร์ในส่วนของตัวดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับปึ๊บเนี่ยฮะก็จะได้ไฟล์กลับมาแล้วกดเข้าไปนี่นะครับก็จะเป็นไฟล์นะฮะ JPG แล้วนะครับนี่นะฮะง่ายๆเลยแบบนี้เลยครับและนี่ก็เป็นขั้นตอนในการแปลงไฟล์รูปภาพ HEIC นะครับเป็น JPG ได้ง่ายครับบนคอมพิวเตอร์ที่สำคัญคือฟรีแล้วก็สามารถแปลงหลายๆรูปพร้อมกันได้เลยนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ